อันนี้จะเป็นการเดินทางกลับแล้วนะครับ เราแวะมาเพียงวัดเดียวที่วัดวังวิเวกวิการามเพื่อนสมาชิกในทีมงานนะบอกมือนิดนึงนะครับเราได้มาเที่ยวแล้วนะครับวันนี้เป็นโอกาสดี เพราะตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าน้ำจะลดลงจนได้เห็นโบสถ์หลังเก่าณขนาดนี้นะครับโอ้แต่เรือที่นี่แรงมากเครื่องแรงมากยังไงถ้าเพื่อนๆจะมาหรือยังไงก็ติดต่อมานะครับเรามีมัคคุเทศก์และเรือที่จะแนะนำอัธยาศัยดีครับโบกมือหน่อยแล้วกลับแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ